ครับผมกลุ่มผมนะครับจะมานำเสนอการทำท่าทางของผู้ตัดสินแทนบอลนะครับไปดูกันเลยที่เราจะเป่าให้เป็นการเบิ้ลบอลนะคะเราก็ต้องดูวิธีการเลี้ยงบอลของเขาด้วยดูท่าแรกนะคะท่านี้จะเป็นการผิดนะคะเพราะว่าการเบิ้ลบอลจะไม่สามารถหักข้อมือหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของบอลให้ขึ้นมาอยู่แล้วก็ลงไปทำอีกได้ค่ะท่าที่ถูกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะท่าต่อไปท่าเบิ้ลบอลท่าต่อไปนะคะใช้2 มือค่ะเราไม่สามารถเลี้ยงบอลแบบนี้ได้นะคะเพราะจะเป็นการเบิ้ลบอลท่าต่อไปนะคะท่าที่3ค่ะจับลูกนะคะขึ้นมาแล้วก็ก้าวไปอีก3 ก้าวค่ะแล้วไม่ส่งให้ฝ่ายรับของตัวเองนะคะจะเป็นการเบิ้ลบอลนะคะก็จะเป็นการตัดสินเกี่ยวกับการเล่นของโกคิปเปอร์โทนะคะลูกเล่นของโกคิปเปอร์โทค่ะก็คือลูกที่ว่าออกหลังประตูนะคะโดยที่ไม่ถูกผู้เล่นนะคะของฝ่ายรับค่ะแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงนะคะสมมติว่าโดนประตูแต่ว่าประตูสามารถปัดได้แต่ออกหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกโกคิปเปอร์โทเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะพาสเพย์ครับพาสเพย์ก็คือลูกถ่วงเวลาหรือว่าลูกที่เล่นนานเกินไปนะครับถ้าสมมติฝ่ายลุกเล่นนานเกินไปและไม่ทำประตูนะครับผู้ตัดสินจะยกมือเตือนขึ้นมาอย่างนี้นะครับพอเตือนแล้วก็ผู้เล่นฝ่ายลุกนะครับจะสามารถเล่นได้ไม่เกิน6 ลูกครับถ้ายังเล่นต่อไปอีกผู้ตัดสินจะเป่าพาสเพย์นะครับก็คือทำอย่างนี้นะครับไปดูตัวอย่างกันเลยครับก็จะมาพูดถึงเรื่องลูกโทอินหรือว่าลูกออกข้างกันนะคะค่ะเป็นลูกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำออกข้างนั่นเองค่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นการฮัดหรือว่าตั้งใจโยนออกลูกจะออกไปทั้งลูกค่ะโดยผ่านจากเส้นข้างออกไปก็จะถือเป็นลูกออกข้างค่ะเป็นการเข้าประตูนะคะค่ะลูกที่เข้าประตูนะคะโดยที่ไม่ต้องฟาวล์ใดๆนะคะฝ่ายตรงข้ามทำเข้าประตูนะคะค่ะโดยไม่ว่าจะเป็นการยิงจากระยะไกลระยะสั้นก็ถ้าเข้าประตูแล้วไม่เกิดการฟาวล์ใดๆก็จะถือเป็นลูกที่ได้คะแนนค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ